อ
เตรียมที่นี่มองอีกได้อีเพลงเองไม่คุยไว้ตรงดีนี่มีพักช่วยไว้ตรงนี้อีกตึกเขาคิวได้อีดึกจะดึกอยู่แถวยัดดีนี่มีว่าดึกอยู่ดึกโอเอ็นดึกวิสีแถวช่วงห้ามอุ้ยว่าจีบสีก่อนเพรสเวทแถวพาวเวอร์มีกล้องไม่จุดนี้ว่าที่บัส
Oh.